้าบื้นมาจากไหนบักลาบักลามาจากไหนเนี่ยโอ้มาจากไหนมากวงไก่ไว้หมอนี่เห็นแต่แมวตื่นว่ามันตื่นอีหยังกันวะมันตื่นอีหยังกันมันไม่ได้แช่มันตื่นปลาเข็งใหญ่ปลาเข็งใหญ่ปลาหมอปลาเข็งใหญ่อะมันหลุดสาผู้ใดผู้นี่มาเห็นแต่แมวตื่นโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวใหญ่หนึ่งคนอะเว้ยหน้าบ้านเต็มอยู่บ่พ่อใหญ่คุณหน้าบ้านเต็มอยู่บ่จักเข็งใหญ่ปลาเข็งใหญ่ปลาหมอปลาหมอโนรูโนรูโนรูมาแล้วนี่โนรูมารายงานตัวสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนี่นะคะผลพวงจากพายุโนรูนะคะนำพาให้เรามาเจอกันนะคะปลาบืนพี่น้องนะคะปลาหมอนะคะปลาหมอหรือว่าปลาเข็งอีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะนะคะเพิ่นบืนมานะคะบืนมากับน้ํานะคะน่ะมาจนมาถึงบ้านยายละเอียดนะคะนี่นะคะปลาเข็งปลาหมอพี่น้องนะคะวันนี้วันที่29กันยายน2565นะคะเรามาเจอน้องโนรูนะคะน้องโนรูนะคะให้ชื่อว่าน้องโนรูนะคะเพราะว่าเขามากับพายุโนรูตาแป๋วแหววเลยนะคะฝนเริ่มซาจังนอนแล้วนะคะพี่น้องหลังจากเมื่อคืนตกทั้งคืนเลยนะคะทั้งตกทั้งล่มทั้งฝนนะคะพี่น้องตอนนี้ก็ตอนนี้ก็ผ่านพ้นมาแล้วนะคะเป็นวันที่29แล้วนะคะตอนนี้ตอนเช้านะคะ2โมงเช้านะคะก็ยังมีฝนปล่อยๆอยู่นะคะพี่น้องยังมีฝนปล่อยๆอยู่นะคะฟ้ายังมืดครึ้มอยู่นะคะมืดครึ้มอยู่นะคะยังมืดครึ้มนะคะแล้วก็มีฝนปล่อยๆลิ้นๆปล่อยๆนะคะเหมือนปุยนุ่นเหมือนปุยหิมะเลยนะคะแบบเป็นผิวๆผิวๆมานะคะพี่น้องวันนี้ยายละเอียดจะพาไปชมนะคะบรรยากาศแม่น้ำมูลนะคะที่ท่าตลาดใหญ่นะคะท่าตลาดใหญ่จังหวัดอุบลนะคะแล้วก็จะเอาน้องโนรูไปปล่อยด้วยนะคะพี่น้องจะเอาน้องโนรูไปปล่อยด้วยนะคะลงแม่น้ำมูลใหญ่ของเรานะคะให้เพิ่นแผ่พันต่อไปนะคะพี่น้องเนี่ยสงสัยจะแม่ไข่นะคะพี่น้องท้องโตมากเลยนะคะอยากจะเอาไปปล่อยที่ท่าแม่น้ำมูลใหญ่ของเรานะคะวันนี้จะพาไปชมผลพ่วงจากพายุโนรูนะคะพี่น้องที่ท่าน้ำตลาดใหญ่นะคะท่าวัดกลางท่าวัดหลวงนะคะพี่น้องนะคะเนี่ยแล้วก็จะเอาน้องโนรูไปปล่อยด้วยนะคะเดี๋ยวมาชมนะคะว่าน้ำแม่น้ำมูลจะถึงบันไดขั้นสุดท้ายไหมนะคะแล้วก็ด้านบนของแม่น้ำจะท่วมไหมนะคะนี่นะคะเดี๋ยวจะพาไปชมนะคะตอนนี้ก็มาชมน้องโนรูน้องโนรูอยู่ที่บ้านนะคะเดี๋ยวจะเอาน้องไปปล่อยลงแม่น้ำมูลใหญ่ของเรานะคะค่ะนี่นะคะน้องโนรูนะคะเข้ามากับพายุโนรูนะคะพี่น้องยายละเอียดก็เลยตั้งให้ชื่อให้เขาคือน้องโนรูนะคะก็คือปลาหมอตัวใหญ่หรือว่าปลาเข็งอีสานบ้านเฮานะคะพี่น้องยายละเอียดพามาปล่อยนะคะที่แม่น้ำมูลหลักแม่น้ำมูลใหญ่ของจังหวัดอุบลราชธานีนะคะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะคะนี่นะคะพี่น้องยายละเอียดก็อยู่ฟังมูลนะคะพี่น้องนี่นะคะของแม่น้ำมูลของเรานะคะก็พาน้องมาปล่อยนะคะพาน้องมาปล่อยลงบรรยากาศแม่น้ำมูลนะคะนี่นะคะให้เขาไปแค่พันต่อไปนะคะนี่นะคะเราจะพาน้องโนรูปล่อยน้องโนรูนะคะไปลูกไปไปเลยไปแล้วนะคะน้องโนรูไปแล้วนะคะปล่อยลงไปแล้วนะคะเรียบร้อยนะคะไปเผยแพร่ไปแพร่พันต่อไปนะคะแพร่พันลูกหลานต่อไปนะพี่น้องเนาะ